เช้าวันนี้ผมมาลงรถไฟที่สถานีกรุงเทพอภิวัตรยังมีเวลาหาอะไรกินรองท้องและเตรียมความพร้อมก่อนที่จะต้องเดินทางต่อสำหรับเป้าหมายในการเดินทางของผมในวันนี้ก็คือการเดินทางไปกับขบวนรถไฟพิเศษนำเที่ยวน้ำตกไซโยกน้อยจังหวัดกาญจนบุรีรถไฟที่อาจต้องจองล่วงหน้าหลายสัปดาห์เวลา 6:20 น.ผมเดินข้ามถนนมาที่สถานีชุมทางบางซื่อซึ่งอยู่ตรงข้ามกันอย่างไม่รีบร้อนและไม่นานนักรถไฟนำเที่ยวน้ำตกก็เข้าเทียบชานชาลาตามกำหนดการผมนั่งรถไฟจากสุรินทร์มามากกว่า8ชั่วโมงและนี่จะเป็นการนั่งต่อไปอีกราวๆ4ชั่วโมงผมรู้สึกเพลินกับการนั่งรถไฟมากกว่าการเดินทางประเภทอื่นคงเพราะความเคยชินและรู้สึกปลอดภัยมีเวลาสัก35 นาทีบริหารเวลาให้ดีนะครับแล้วก็กลับมาให้ทันส่วนพวกกระเป๋านะฮะกระเป๋าของเราติดตัวอะไรที่มันไม่จำเป็นท่านก็ไม่ต้องเอาลงไปนะฮะเอาไว้บนรถได้ไม่หายนะครับผมวิ่งขบวนนี้มาหลายปีแล้วก็ไม่เคยหายนะฮะและอย่างหนึ่งสถานีนครปฐมเราก็มีกล้องวงจรปิดนะครับเช่นเคยรถไฟนำเที่ยวน้ำตกและหัวหินจะมาแวะจอดที่นครปฐมเป็นที่แรกเพื่อให้เราได้แวะกินมื้อเช้าและตุนเสบียงผมเลือกที่จะฝากท้องกับร้านข้าวหมูแดงซึ่งจัดว่าเป็นอาหารจานด่วนสั่งแล้วได้กินไวแม้จะดูคนเยอะแต่ผมก็เลือกที่จะกินในร้านซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนักรสชาติก็อร่อยสมกับเป็นร้านขึ้นชื่อในละแวกนี้หลังกินเสร็จผมยังมีเวลาเดินกลับมาที่รถไฟอย่างไม่รีบร้อนสถานีต่อไปก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่สะพานที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพสร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองกาญจนบุรีมีนักท่องเที่ยวมากมายทั้งไทยและชาวต่างชาติมาแวะเที่ยวที่นี่กันทุกวันในการเดินทางครั้งนี้ยังมีเรื่องคาใจที่ผมอยากจะพิสูจน์นั่นก็คือการแวะที่ถ้ำกระแสและน้ำตกภายในทริปเดียวซึ่งเคยมีคนบอกกับผมว่าเป็นไปไม่ได้หากเดินทางด้วยรถไฟจะต้องแวะที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นเสียงจากเพื่อนร่วมทางที่นั่งตรงข้ามผมถามผมจากบนรถว่าผมไม่ได้ลงผิดใช่ไหมและผมตอบอย่างมั่นใจว่าเดี๋ยวตามไปที่น้ำตกผมเดินตรงไปที่ปากถ้ำและได้มีน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาทักได้ไหมอันนี้ที่มันถ่ายหนังเหรอคะ ถ่ายรูปเล่นจ้าจะเป็นพวกของสุดเจ๋งนะไหนมีอะไรบ้างจะมีหลากหลายราคา อ๋อเป็นพวงกุญแจมีกี่บาทบ้างน้องจะมีหลากหลายราคาหลากหลายราคา20 50 100อันไหนขอดูอันถูกสุดหน่อยหรือที่ให้ทุนการศึกษา101ก็ได้ อ๋อผมใช้เวลาเลือกซื้อพวงกุญแจจากน้องอยู่สักพักหนึ่งอันนี้ที่ต้องให้ทุนการศึกษาด้วยก็ได้อะขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะหลังจากนั้นผมก็เดินเข้าไปสำรวจภายในถ้ำสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่พักของเฉลยศึกสมัยสงครามโลกครั้งที่2ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อถ้ำกระแสวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนและมีฝนตกลงมาเป็นระยะผมใช้เวลาที่เหลือเดินเล่นอยู่บนทางรถไฟและดูเหมือนว่ารถไฟที่ผมจะต้องขึ้นเพื่อเดินทางต่อไปยังสถานีน้ำตกจะล่าช้าไปกว่า30นาทีแล้วสำหรับค่าโดยสารจากถ้ำกระแสไปน้ำตกราคาอยู่ที่4 บาทโดยจะมีเจ้าหน้าที่มาปริ้นตั๋วให้กับเราบนรถไฟไม่นานนักผมก็มาถึงสถานีน้ำตก
แต่ที่นี่ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เพราะการจะไปให้ถึงน้ำตกจะต้องขึ้นรถ2 แถวที่จอดอยู่หน้าสถานีไปอีก2 กิโลเมตรและผมก็มาถึงในเวลาบ่ายโมงครึ่งที่ทางเข้าจะมีจุดลงทะเบียนซึ่งเราสามารถประทับตราอุทยานแห่งชาติไซโยกได้น้ำตกไซโยกน้อยหรือเดิมชื่อว่าน้ำตกเขาพังเกิดจากหน้าผาหินปูนซึ่งได้พังทลายลงมาจนเกิดเป็นโขดหินปูนลดหลั่นลงมาตามเชิงเขาซึ่งต้นกำเนิดนั้นเป็นน้ำที่ผุดออกมาจากภูเขาเกิดเป็นลำธารไหลลงมาตามแนวผาหินปูนกลายเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามขณะที่ผมเดินกลับไปที่รถไฟนำเที่ยวฝนก็ตกลงมาอีกครั้งรถไฟออกเดินทางในเวลา 14:30 นาทีมุ่งหน้าสู่สถานีกาญจนบุรีซึ่งเป็นจุดแวะสุดท้ายของรถไฟนำเที่ยวก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพรถ2 แถวนำเราไปที่สุสานทหารสัพพันธมิตรดอนลักซึ่งเป็นสุสานขนาดใหญ่บนพื้นที่17 ไร่บรรจุศพของเฉลยศึกที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะสถานที่แห่งนี้คงเป็นจุดสิ้นสุดการเดินทางกับรถไฟนำเที่ยวน้ำตกของใครหลายคนแต่สำหรับผมนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางมาจังหวัดกาญจนบุรีพี่ครับอันนี้รถออกกี่โมงครับพี่จะไปไหนผมจะไปอุทยานเอราวัณอ๋อ5:40 5:40 ใช่ไหมโอเคไปค้างโน่นเลยใช่ครับจะไปค้างที่โน่นเลยแล้วเย็นวันนี้ผมมาขึ้นรถที่บขส.กาญจนบุรีเพื่อที่จะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติเอราวัณซึ่งรถเที่ยวสุดท้ายจะออกเดินทางในเวลา 17:40 นาทีซึ่งแผนในคืนนี้ของผมก็คือการเข้าไปเช่าเต็นท์นอนที่อุทยานและเที่ยวชมน้ำตกในตอนเช้าอยากจะลองไปเล่นน้ำไปดูฝูงปลาเพราะน้ำตกที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามน้ำที่ใสสะอาดชวนให้หลงไหลทำให้ผมรู้สึกว่าต้องไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งดูเหมือนว่าฟ้าฝนในคืนนี้จะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นักและเป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงอุทยานในเวลา 19:20 นาทีโอเคครับผมเมื่อผมซึ่งเป็นผู้โดยสารเพียงคนเดียวลงจากรถสภาพอากาศก็ทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกระดับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ผมเริ่มกังวลเรื่องที่นอนผมตามคุณลุงคนขับรถไปพบเจ้าหน้าที่อุทยานและได้ทำการเซ็นเอกสารเพื่อที่จะขอเช่าเต็นท์นอนเจ้าหน้าที่พาผมไปส่งที่จุดกลางเต็นท์ซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำการไป300 เมตรในระหว่างทางเราได้พบกับงูที่กำลังเลื้อยข้ามถนนซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นงูอะไรที่ลานกลางเต็นท์ผมได้มายื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่อีกคนเพื่อรับเต็นท์ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนำเต็นท์ขนาดเล็กให้กับผมและจุดกลางเต็นท์ที่ปลอดภัยจากฝนที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดและอาจจะตกไปตลอดทั้งคืนนี่ถือเป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกของผมด้วยความที่ขาดประสบการณ์เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาช่วยผมกางเต็นท์อีกแรงต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานที่ได้ดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีหลังจากกางเต็นท์และจัดเตรียมสัมภาระเสร็จผมก็ได้ไปอาบน้ำและนำแบตเตอรี่ไปชาร์จที่ศาลาอีกหลังซึ่งผมต้องเดินฝ่าฝนไปมาอยู่หลายรอบเอาละครับขณะนี้ก็เป็นเวลา22:30นะครับที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับหลังจากที่ผมลงรถบัสนะครับที่พามาณอุทยานนะครับฝนก็ตกลงมาอย่างหนักนะครับลุงคนขับก็พาผมไปเซ็นเอกสารนะครับเพื่อที่จะเช่าเต็นท์นะครับของอุทยานแล้วก็พอได้เอกสารมานะครับเราก็ต้องเอาบัตรประชาชนนะครับให้เจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะมารับคืนนะครับในตอนที่เราส่งมอบเต็นท์คืนนะครับในวันพรุ่งนี้
ไม่เกินเที่ยงนะครับผมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ใจดีนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับซ้อนผมมาที่จุดกลางเต็นท์นะครับมายื่นเอกสารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ให้เต็นท์นะครับให้อนุมัติเต็นท์เนี่ยเขาก็ใจดีอีกนะครับให้เต็นท์พิเศษมานะเป็นเต็นท์ที่เล็กกว่าเต็นท์ทั่วๆไปนะครับซึ่งผมไม่ต้องเดินฝ่าฝนไปในจุดที่เขามีเต็นท์วางอยู่ริมน้ำนะครับซึ่งมันจะชื้นแฉะใช่ไหมเขาให้เต็นท์มากางเองนะครับสามารถกางในศาลาได้ซึ่งในศาลาก็มีคุณลุงคุณป้านะครับเขามานอนอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับพอมาถึงปุ๊บด้วยความที่ผมไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกางนะครับกางให้เลยนะครับก็ได้แบบนี้นะครับต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณจริงๆนะฮะที่อนุเคราะห์นะครับขับมอเตอร์ไซค์มาที่จุดกางเต็นท์นะครับจากศูนย์นะครับจากศูนย์ที่ไปติดต่อตอนแรกก็ประมาณ300 เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะห่างจากจุดชาร์จแบตไปประมาณ100 เมตรนะครับต้องเดินฝ่าฝนไปนะครับเป็นโซนทำครัวนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนทำครัวนะครับจะเป็นโซน A นะครับตรงนู้นจะเป็นโซน B นะครับจะมีจุดชาร์จแบตนะครับถามว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะไหมก็มีประมาณ18 คนนะครับที่เจ้าหน้าที่อุทยานบอกผมนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับฝนก็ตกลงมาอย่างไม่หยุดจริงๆนะครับบริเวณโซนอาบน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางซ้ายมือของผมนะครับซึ่งห้องน้ำก็สะอาดดีครับน้ำไม่เย็นมากนะครับกำลังพอดีครับพรุ่งนี้ต้องมาลุ้นว่าสภาพน้ำจะเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าฝนตกแบบนี้มีโอกาสที่น้ำจะขุ่นนะครับน้ำขุ่นก็คือเล่นน้ำไม่ได้นะครับก็จะไม่ได้ภาพสวยๆนั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับโอเคสำหรับคืนนี้นะครับคงต้องฝันดีครับผมพรุ่งนี้เจอกัน2 โมงเช้าครับผมหลังจากผ่านค่ำคืนพายุฝนผมตื่นมาพบกับข่าวร้ายเมื่อทางอุทยานประกาศงดเล่นน้ำตกทุกชั้นผมออกจากเต็นท์มาดูวิวหมอกของฟ้าหลังฝนที่กำลังพัดผ่านไปอย่างช้าๆณบริเวณลานกลางเต็นท์โซนริมน้ำผมเริ่มคิดว่าผมควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้และผมก็ฉุดคิดได้ว่าถึงแม้จะไม่สามารถลงเล่นน้ำได้แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะยอมกลับไปง่ายๆทั้งที่เดินทางมาไกลขนาดนี้การจะออกจากลานกลางเต็นท์เพื่อไปยังทางขึ้นน้ำตกจะต้องผ่านสะพานซึ่งมีน้ำไหลค่อนข้างเชี่ยวทำเอาผมหวั่นใจอยู่ไม่น้อยก็ทางอุทยานนะครับก็ประกาศแจ้งลงในเพจนะครับเมื่อเช้านี้ว่างดเล่นน้ำทุกชั้นนะครับผมก็ไม่ได้กะจะเล่นหรอกนะกะจะไปเก็บภาพเฉยๆนะครับพอโดนแบบนี้ก็นะฮะวันก่อนๆนี้ไม่ตกเลยนะมาตกเมื่อคืนนะครับตกตังต้นน้ำด้วยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปที่น้ำตกนะครับใจหนึ่งนะครับผมก็คิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับแต่ไหนๆก็มาที่นี่ทั้งทีแล้วนะครับก็ไปพิชิตชั้น 7สักครั้งก็ยังดีครับผมแล้วก็ภาคต่อไปนะครับโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวต้องได้มาอีกรอบแน่นอนครับก็อยากมาเห็นตอนน้ำใสๆมีปลานะครับแต่ตอนนี้คือน้ำแดงแล้วก็น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับเมื่อกี้เดินข้ามสะพานมาก็ลื่นนะครับต้องจับที่กั้นนะครับอันตรายนะครับผมโอเคขณะที่ผมเดินอยู่ก็ได้มีคนใจดีเรียกให้ผมติดรถไปลงใกล้ๆทางขึ้นน้ำตกน้ำที่เคยเป็นสีเขียวมรกตมีฝูงปลาแหวกว่ายในตอนนี้ได้กลายเป็นน้ำที่ไหลเชี่ยวสีแดงขุ่นและมีกลิ่นแม้จะดูน่าเสียดายแต่สภาพน้ำตกแบบนี้คงไม่ใช่สิ่งที่จะเห็นกันได้บ่อยๆของที่นี่ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปเพื่อมุ่งสู่ชั้น 7อุทยานแห่งชาติเอราวัณใจมันร้อนรนอยากออกเดินทางไปสัมผัสธรรมชาติท้องฟ้ากว้างใหญ่พร้อมลุยไปทุกที่ใจไม่เคยหวั่นไหวออกเดินทางพร้อมขาดใจอยากไปให้สุดทางตามหาฝันที่อยู่ปลายทางบนเส้นทางที่ไม่เคยผ่านมีเรื่องราวรอให้ค้นหา
เอาละครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 9:40 นาทีแล้วนะครับ ผมก็กำลังมุ่งหน้าขึ้นสู่น้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ ซึ่งต้องขึ้นบันไดไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตามกำหนดการครับผมต้องเดินทางกลับจากอุทยานเอราวัณนะครับในเวลาเที่ยงตรงนะครับ ก็เชื่อว่าทันเวลาแน่นอนครับผมเพราะยังไงวันนี้เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นน้ำอยู่แล้วนะฮะจริงๆแล้วการแต่งตัวของผมเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบพร้อมลงเล่นน้ำนะครับ น้ำมีกลิ่นด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนน้ำคลองทีเดียวนะฮะเห็นบันไดแล้วก็เหนื่อยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่ชั้นที่ 5 นะครับผมทางที่ขึ้นมาตะกี้ก็ถือว่าชันมากครับเหมือนกับขึ้นเขาลงเขานะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับข้างหลังนะเชี่ยวมากนะครับผมโอเคต้องขึ้นบันไดอีกแล้วนะครับการเดินทางของผมอาจจะดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไปแต่สำหรับผมนั้นนี่คือความท้าทายและความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตผมได้ลุกออกจากหน้าคอมออกจากวิถีชีวิตเดิมๆที่ผมทำได้แค่นั่งหลับตาฟังเพลงแล้วจินตนาการถึงการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของตัวเองและในช่วงเวลานี้ผมได้ก้าวออกมาจากจุดนั้นแล้วแรงบันดาลใจที่ได้รับการส่งต่อผมเองก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนที่มีความฝันเช่นเดียวกับผมความฝันที่อยากเดินทางไปยังสถานที่อันไม่คุ้นเคยในวันที่เรายังมีพลังใจและพลังกายที่จะออกเดินทางเวลาชีวิตของคนมีจำกัดเราทุกคนล้วนมีเส้นทางของตัวเองและนี่คือเส้นทางของผมออกเดินทางเพราะขาดใจคือตกในวันชั้น7นะครับก็มาพิชิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องกลับลงไปแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผมเกือบจะเที่ยงแล้วนะผมนั่งมองน้ำตกขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าความรู้สึกของผมตอนนี้นอกจากจะประทับใจในภาพที่เห็นแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนได้อาบน้ำไปพร้อมกันแม้ผมจะพลาดรถรอบเที่ยงแต่ก็ยังมีเที่ยวเวลาบ่าย 2ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องไปให้ทันเมื่อผมลงมาถึงน้ำตกชั้น 1ผมรีบเข้าไปซื้อน้ำดื่มในทันทีด้วยความกระหายอย่างที่สุดเนื่องจากผมไม่ได้กินมื้อเช้าและไม่ได้เตรียมพร้อมมากพอก่อนที่จะขึ้นไปผมรีบไปนั่งรถกอล์ฟที่จอดรอนักท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆกลับไปที่ทางเข้าจุดกลางเต็นท์และผมก็กลับเวลาพลาดอีกครั้งหลังจากอาบน้ำผมพยายามรีบเก็บเต็นท์แต่ดูเหมือนว่าการเก็บเต็นท์จะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดในช่วงเวลาเร่งรีบผมได้เก็บกล้องและรีบออกจากลานกลางเต็นท์โดยเร็วที่สุดโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานขับรถผ่านมาผมจึงโบกรถและขอให้ไปส่งณที่ทำการอุทยานเพื่อรับบัตรประชาชนคืนและปั๊มตาอุทยานขณะที่ไปถึงรถที่ผมจะต้องขึ้นซึ่งมีนักท่องเที่ยวเต็มคันรถก็กำลังเคลื่อนตัวออกไปพอดีแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีผมได้เจ้าหน้าที่อุทยาน
ขับรถพาผมไปดักหน้ารถบัสทันเวลาพอดี จอดบ้านพลังนะครับบ้านพลัง เราก็จะจอดรถตรงนี้เนาะ ใช่ครับ เย็นวันนี้ผมเดินทางมาที่บขส.กาญจนบุรีกับเป้าหมายการเดินทางเพื่อมุ่งสู่อำเภอสังขละบุรีด้วยรถตู้โดยสาร สวัสดีครับ ไปสังขละบุรีครับผม คนเดียวครับ 190 บาทค่ะ 190 บาทขากลับก็ขึ้นที่นู่นใช่ไหมครับผม ค่ะค่าได้เลยค่ะหน้าโรงพยาบาลเลยจ้ะ อ๋อครับ รถเครื่องนี้ออกกี่โมงครับ 4 โมงครึ่งจ้ะ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่ง โอเค มีเวลาหาของกิน ครับผม ยังมีเวลาอีกกว่า 30 นาที ทันพอที่จะหาอะไรกินแก้หิว หลังจากที่ผมไปพิชิตน้ำตกเอราวัณโดยที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า เอามีข้าวผัดกุนเชียงไหมฮะเอาข้าวผัดหมูไข่ดาวแล้วกันครับผม ผมเลือกร้านอาหารใกล้ท่ารถตู้ ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง อาหารร้านนี้อร่อยมาก ผมนั่งรถตู้เที่ยวเวลา 16:30 นาทีและใช้เวลาเดินทางกว่า 4 ชั่วโมง ในที่สุดผมก็มาถึงตลาดสังขละบุรีในเวลา 20 นาฬิกาและเป็นโชคดีที่ในเวลานี้ยังมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ซึ่งได้ขับรถผ่านมาพอดี ผมจึงโดยสารไปแวะที่ร้านสะดวกซื้อ และพี่วินก็มาส่งผมที่หน้าสะพานไม้อุตมานุสรณ์ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่บนสะพานมอญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็กำลังมุ่งหน้านะครับ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งมอญนะครับผมเพื่อที่จะไปที่พักนะครับโฮมสเตย์ที่ผมได้จองเอาไว้นะครับผมหลังจากที่นั่งรถตู้มายาวนานนะครับรถตู้เป็นรถแบบที่จะไม่แวะจอดรับผู้โดยสารระหว่างทางนะครับ คือซื้อตั๋วเสร็จนะครับก็ยิงยาวเลยนะครับ ผมมีกี่คนก็ตามนั้นนะเมื่อกี้ก็มีกันแค่4 คนนะครับโอเคพอลงรถตู้เสร็จนะครับก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์นะขับมาดูนะฮะว่ามีผู้โดยสารลงหรือเปล่านะครับก็โชคดีนะครับเกือบได้เดินยาวๆมาที่นี่นะครับผมแล้วก็พี่วินก็พาไปแวะเซเว่นด้วยนะครับใจดีมากๆเลยนะครับผมก็เลยขอเบอร์ติดต่อลุงเอาไว้นะครับเผื่อว่าพรุ่งนี้นะครับต้องเรียกใช้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนที่กลับไปตลาดเพื่อหาอะไรกินนะครับสำหรับวันนี้คืนนี้นะครับผมก็มีเสบียงเอาไว้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลือกที่จะเดินผ่านสะพานมอญเพื่อมาซึมซับบรรยากาศยามค่ำคืนก่อนที่ผมจะข้ามไปยังที่พักซึ่งอยู่ฝั่งมอญและดูเหมือนว่าจะมีผู้คนที่คิดเหมือนผมอยู่ไม่น้อยที่ได้ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปอยู่บนสะพานในเวลานี้ผมเดินตามนิเวเกเตอร์เพื่อไปยังโฮมสเตย์ป้าสัมมะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสะพานเมื่อมาถึงคุณป้าก็ออกมาเปิดประตูต้อนรับซึ่งผมก็เกรงใจอยู่เหมือนกันที่มาเข้าพักในเวลานี้และนี่ก็คือที่นอนในคืนนี้ของผมนั่งกินมื้อดึกที่ได้มาจากร้านสะดวกซื้อและได้แต่หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีฝนมาเป็นอุปสรรคเอาละครับขณะนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็เตรียมตัวที่จะนอนแล้วนะครับหลังจากที่รอชาร์จแบตอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะนอนดู Netflix รอนะครับจนถึงเวลานอนปกติของผมคือหลังเที่ยงคืนนะครับถึงจะได้นอนนะครับพรุ่งนี้ก็มีตักบาตรเช้านะครับผมก็ต้องตื่นมานะครับอาจจะได้ใส่ชุดมอญกับเขาด้วยนะครับแล้วก็ไปตักบาตรตอนเช้านะครับโอเคครับฝันดีครับคืนนี้แบตหมดพอดีเลยต้องชาร์จแบตกล้องต่อผมตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวออกไปใส่บาตรมอญและก่อนที่จะออกไปคุณป้าสัมมะก็ได้มาจัดแจงแต่งชุดมอญให้กับผมพร้อมข้าวต้มร้อนๆเป็นมื้อเช้าและชุดตักบาตร
เช้านี้ที่สะพานมอญแม้จะเป็นวันธรรมดาแต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยผู้คนมากมายและเด็กๆที่แต่งชุดมอญออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มตอนนี้ก็เป็นเวลา2 โมงเช้านิดๆนะครับผมแล้วผมก็เดินเล่นถ่ายรูปอยู่บนสะพานมอญมาสักพักแล้วนะครับพระมาประมาณ7:30นะครับผมหลังจากที่ได้ตักบาตรตอนเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เป็นวันธรรมดาครับบรรยากาศก็คนค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผมนี่นะครับก็ตอนแรกก็มีเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับสะพานก็โล่งๆทีเดียวนะครับน้องเขาก็พูดประวัติได้ละเอียดแล้วก็ยาวมากนะครับผมก็ให้ทิปน้องๆไปนะครับผมเช้านี้ผมอาจจะต้องหากาแฟดื่มสักแก้วนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับกาญจนบุรีนะครับผมแล้วก็กลับสุรินทร์เป็นอันดับต่อไปนะครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้แต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับไม่หนาวไม่มีหมอกนะครับมีหมอกอยู่ไกลๆแล้วก็ค่อนข้างร้อนครับตอนบ่ายจากพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนตกที่นี่นะครับและเป็นอีกครั้งที่ผมได้พบกับมิตรภาพดีๆเพื่อนใหม่ที่เข้ามาสร้างรอยยิ้มและความทรงจำร่วมกันณที่แห่งนี้ หลังจากถ่ายรูปเล่นด้วยกันบนสะพานพวกเราก็ชวนกันมากินมื้อเช้าด้วยกันที่ร้านโจ๊กนั่งยอง ค่ารถแพงไหมคะพี่ จากกาญจนบุรีมานี่190 บาทนะถ้าจำไม่ผิด ดีเนาะ รถตู้ สายเดียว ใช่เขาไม่ได้รับผู้โดยสารระหว่างทางนะก็คือรับมากี่คนจากที่จุดขายตั๋วเขาก็ตรงยาวเลย ดีเนาะแต่เราก็จะอยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียวแต่ก็ประหยัดอ่ะ เอราวัณไปหรือยัง ยังค่ะ รอบหน้าต้องลองไป อยากไปสะพานมอญกันอยู่แต่ว่าโค้งมันเยอะ นี่ก็โค้งเยอะนะโห เอ้ยตีล้อ สะพานมอญก็อยู่นี่ อันนี้ก็โหเลยโค้งเยอะแอปเลย ใช่ตรงนี้ถนนน่ากลัวเดี๋ยวมีรถขึ้นไม่ไหวด้วยเมื่อคืนจอดแอร์กันอยู่ตรงทางโค้งสักพักเลย ใช่หนูว่าขึ้นยากเหมือนกันนะ ใช่ต้องเป็นคนชำนาญจริงๆอ่ะโซนนี้ และนี่คือการเดินทางมาเยือนกาญจนบุรีครั้งแรกของผมการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตโอกาสที่เราต้องขวายคว้าด้วยตัวเองทั้งมิตรภาพใหม่ๆและการได้พบเจอกับอุปสรรคต่างๆอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามผ่านไปสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะช้าหรือเร็วปลายทางก็ไม่ได้หนีจากเราไปไหนเราแค่ต้องลุยและไปให้ถึงผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนักเดินทางทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับนั่งตกนานไหมกว่าจะได้ โอ้ ใช้เหยื่อเป็นอะไรขนมปังเหรอ มันใส่ก้อนเล็กๆแล้วเนี่ยมันกินก้อนใหญ่ ผมกลับไปบอกลาคุณป้าสัมมะแล้วจึงโทรหาพี่วินมอเตอร์ไซค์ให้มารับกลับไปส่งที่ท่ารถตู้ ผมขอพี่วินจอดแวะถ่ายรูปที่สะพานซองกาเลียซึ่งมีลานกางเต็นท์ใกล้ๆและยังมองเห็นวิวสะพานมอญได้ขากลับดูเหมือนผมจะได้นั่งรถที่สะดวกสบายกว่าตอนขามาซึ่งเป็นรถเที่ยวเวลาเที่ยงครึ่งและใช้เวลาเดินทาง3 ชั่วโมงครึ่งมาถึงที่บขส.กาญจนบุรีเมื่อลงจากรถผมก็ได้ไปฝากท้องกับร้านอาหารตามสั่งร้านเดิม
หลังกินเสร็จ ผมก็รีบไปติดต่อซื้อตั๋วรถตู้เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพ ไปสถานีรถไฟหมอชิดครับผม ระหว่างการเดินทางด้วยความที่ผมไม่คุ้นสถานที่ ผมก็ชอบที่จะเปิดแผนที่ดูไปด้วย เพราะกลัวว่าจะลงผิดที่ และผมก็มาถึงบริเวณสถานีรถไฟ BTS หมอชิตในเวลา 20 นาฬิกา ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงสำหรับรถไฟกลับสุรินทร์ใกล้กันกับที่หยุดรถบัส ผมเดินลงไปที่สถานีรถไฟฟ้า MRT สวนจตุจักร ซึ่งในชั้นแรกจะเป็นศูนย์การค้าเมโทรมอลล์ส่วนสถานีรถไฟจะอยู่ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ในที่สุดผมก็กลับมาถึงที่สถานีกรุงเทพอภิวัตในเวลา 21 นาฬิกา ซึ่งผมได้นัดกับน้องชายเอาไว้ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปพร้อมกัน โดยรถไฟเที่ยวเวลา 23 นาฬิกา 5 นาที บางที่ก็เหนื่อย